สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแนนในรายการ Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอาวันนี้แนนก็จะทำเมนูยากิอุด้งค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะจะออกเมนูแบบญี่ปุ่นจะใช้ในร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นก็ได้หรือว่าจะออกแบบตามตลาดนัดก็ได้นะคะสำหรับเมนูนี้น่าจะทำง่ายแล้วก็ขายดีด้วยถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูเมนูยากิอุด้งกันค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะเส้นอุด้งค่ะเบคอนกะหล่ำปีแครอทค่ะต้นหอมน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันงาน้ำตาลทรายพริกไทยและสาหร่ายค่ะสำหรับสาหร่ายเอาไว้ตกแต่งด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะโอเคค่ะเรามาเริ่มตัวเมนูยากิอุด้งกันนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะอย่างที่บอกก็คือสามารถทำขายตามตลาดนัดก็ได้หรือว่าจะแบบใครมีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ทำเพิ่มเมนูได้นะคะเราก็ลองเปลี่ยนจากยากิโซบะเส้นโซบะธรรมดาใช่ไหมมาลองเป็นเส้นอุด้งดูอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันเพราะมันจะมีความเหนียวหนึบอันนี้แนนใส่เบคอนลงไปนะคะแต่ตอนขายก็อาจจะเบคอนน้อยกว่านี้หน่อยนึงอันนี้ราคาที่ขายจะอยู่ที่สัก69 ถึง 79ก็ได้ค่ะเราก็ต้องดูสถานที่ขายด้วยเนาะหรือว่าจะขายถูกหน่อยครับ50อย่างเงี้ยแต่ว่าก็ลดปริมาณลงก็ได้อันนี้ผัดเบคอนให้สุกค่ะเมื่อเบคอนเริ่มสุกแล้วนะคะใส่แครอทลงไปเพราะว่าแครอทมันจะสุกช้านิดนึงผัดให้แครอทสุกตามด้วยกะหล่ำปีค่ะถ้าหากใครไม่ใช้เป็นเบคอนก็ได้นะคะจะใช้เป็นหมูสไลด์ก็ได้ค่ะอันนี้ได้เหมือนกันโอเคเมื่อผักกะหล่ำปีเริ่มจะสุกนะคะตามด้วยเส้นค่ะเส้นอุด้งสำหรับเส้นอุด้งนะซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะแล้วก็เอาไปลวกให้มันนิ่มหน่อยค่ะมันน่าจะเกาะติดกันมาขยี้ให้มันหลุดออกเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวค่ะซอสปรุงรสน้ำตาลทรายพริกไทยค่ะเดี๋ยวน้ำมันงาเราจะเอาไว้ปิดท้ายนะผัดให้เข้ากันค่ะเห็นไหมสีก็เริ่มสวยแล้วคลุกให้เส้นมันเข้ากับตัวซอสให้หมดนะคะตามด้วยน้ำมันงาค่ะเพิ่มความหอมต้นหอมหั่นเป็นชิ้นแค่นี้แป๊บเดียวมันสุกเร็วเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะโอเคค่ะอันนี้แนนก็ตักใส่จานแล้วนะคะทีนี้เราก็โรยด้วยสาหร่ายนะคะแบบมันจะมีแบบสำเร็จรูปที่เป็นเส้นๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ก็โรยพริกไทยหน่อยนึงนี่อย่างสำหรับจานนี้นะคะถ้าขายในตลาดนัดก็สักประมาณ59หรือ69 บาทนะคะขนาดประมาณนี้เลยได้อยู่ค่ะเพราะว่าเราใช้ของดีใช้ทั้งเบคอนทั้งเส้นอุด้งเลยแต่ว่าถ้าหากใครอยากไปทำขายในคาเฟ่เนี้ยก็สัก89เนี่ยน่าจะได้อยู่ค่ะโอเคค่ะถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้หรือว่าเมนูอื่นๆในรายการ Food Travel พารวยของเรานะคะก็ยังมีอีกมากมายเลยค่ะสามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ